รที่เดินผ่านร้านเนี้ยช่วยบอกพิกัดทีได้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหนเห็นน้ำปลาร้านัวๆสายแซ่บสายส้มตำอย่างฉันต้องไม่พลาดจ้ะฉันต้องได้กินฉันต้องได้แซ่บเท่านั้นความทะเลคือแซ่บเดือดทะลุจอมากเมมันต้องเป็นรสชาติที่ฉันไม่เคยทานมาก่อนแน่ๆเลยเห็นแล้วเลื่อนผ่านไม่ได้ฉันต้องได้กินฉันต้องได้ลองโอ้ยปาดดูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำลายแตกใครเคยกินบ้างแล้วเนาะคอมเมนต์มาเน่ข่อยก็อยากสิแสบเบิ้ง